สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องลุงมาวินกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Great Architect EP ที่ 7 วันนี้พบกับปีเตอร์ไอเซนแมนสถาปนิกผู้ทำลายระบบเดิมของโครงสร้างและ Deconstruction คือจุดวิญญาณของเขา Deconstruction สถาปัตยกรรมที่ไม่มีรูปแบบตายตัวและมักจะสนใจในการเปลี่ยนแปลงของพื้นผิวโครงสร้างอาคารตลอดจนลักษณะที่บิดเบี้ยวจนกว่าเกิดเป็นความยุ่งเหยิงและไม่เป็นระเบียบทางองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมหากจะกล่าวถึงสถาปนิกผู้โด่งดังในยุค Deconstruction คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากปีเตอร์ไอเซนแมนผู้มีความแปลกประหลาดเขามีความแตกต่างทั้งทางด้านการออกแบบสถาปัตยกรรมงานเขียนและทฤษฎีที่ไม่เหมือนใครนอกจากเขาจะเป็นสถาปนิกผู้ที่ริเริ่มสไตล์ Deconstruction แล้วเขายังได้รับรางวัลต่างๆอีกมากมายเช่นรางวัลการออกแบบเมืองของ Canadian Center of Architecture Prize ในปี 1999 รางวัล American Institute of Architects ในปี 2005 หรือรางวัล AIA New York State Educator Award ปี 2013 ปีเตอร์ไอเซนแมนเกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปี 1932 เมืองนิววาร์กรัฐนิวเจอร์ซีย์เขาเริ่มสนใจสถาปัตยกรรมเมื่อเข้าเรียนระดับปริญญาตรีที่ Cornell University และมักใช้เวลาว่างส่วนใหญ่ไปกับการศึกษาและค้นคว้างานทางด้านสถาปัตยกรรมและเมื่อจบการศึกษาจึงเข้าเรียนปริญญาโทที่โคลัมเบียยูนิเวอร์ซิตี้สาขาสถาปัตยกรรมอีกทั้งยังจบการศึกษาปริญญาเอกสาขาศิลปศาสตร์จากเคมบริดจ์ยูนิเวอร์ซิตี้อีกด้วยในช่วงปลายปี 1960 เขาเข้าเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ New York 5 หรือกลุ่มสถาปนิกผู้ทรงอิทธิพลในสหรัฐอเมริกาซึ่งประกอบไปด้วยไมเคิล เกรฟริชาร์ด ไมเยอร์ จอห์น เฮดุก ชาลี กวัตมีและปีเตอร์ไอเซนแมนโดย New York 5 คือกลุ่มสถาปนิกผู้นำแนวคิดเลอ เคอร์บูซิเยร์และสถาปัตยกรรมยุคโมเดิร์นมาประยุกต์ควบคู่ไปกับการออกแบบซึ่งสถาปนิกทั้ง 5 คนได้มีการพัฒนารูปแบบและแนวคิดของตนเองจนท้ายที่สุดทุกคนต่างมีสไตล์การออกแบบที่ชัดเจนโดยสถาปัตยกรรมของปีเตอร์ไอเซนแมนก็เกิดจากการทดลองและสั่งสมประสบการณ์จนเกิดเป็นแนวความคิดออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์นั่นคือสถาปัตยกรรมสไตล์ Deconstruction ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับรูปแบบแพทเทิร์นและที่ว่างภายในอาคาร Deconstruction คืออะไร Deconstruction คือแนวคิดรื้อถอนโครงสร้างอาคารเพื่อสร้างอิสรภาพให้กับสถาปัตยกรรมโดยไม่อ้างอิงรูปแบบหรือรูปทรงต่างๆแต่จะนำระดับชั้นรูปทรงทางโบราณคดีหรือวัฒนธรรมจากความหมายและบริบทที่ตั้งมาตีความใหม่ซึ่งจะเห็นได้ชัดจากบทความและแนวคิดทฤษฎีในหนังสือที่ถูกเผยแพร่ของเขาทั้งนี้สถาปัตยกรรมสไตล์ Deconstruction มักจะมีปัญหาอยู่บางประการอย่างเช่นมีโครงสร้างอาคารที่เปราะบางหรือมีภาพลักษณ์ที่ไม่เป็นมิตรต่อผู้ใช้งานปีเตอร์ไอเซนแมนยังเป็นผู้ริเริ่มการใช้ไดอะแกรม3มิติหรือภาพวาดที่อธิบายแนวคิด Space และฟังก์ชันซับซ้อนในอาคารโดยเขาได้แนวทางนี้มาจากโคลิน โรและปาลาดิโอซึ่งในยุค New York 5 กับ Deconstruction เขาก็ใช้ไดอะแกรมเพื่ออธิบายแนวคิดการใช้อาคารให้เข้าใจได้ง่ายมากขึ้นซึ่งต่อไปเราจะนำเสนอผลงานบางส่วนของปีเตอร์ไอเซนแมนที่ได้แนวคิดมาจาก Deconstruction Wegner Center of Visual Art Wegner Center of Visual Art คืองานสถาปัตยกรรมชิ้นแรกจากแนวคิด Deconstruction ของปีเตอร์ไอเซนแมนอาคารแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ Ohio University ซึ่งเป็นโปรเจกต์ต่อเติมเชื่อมอาคารเก่า2อาคารด้วยการสร้างอาคารใหม่ซึ่งปีเตอร์ไอเซนแมนเริ่มการออกแบบจากการสร้างตารางกริด3อันซึ่งประกอบไปด้วยกริดเมืองโอไฮโอในปัจจุบันกริดเมืองซึ่งเคยถูกวางไว้ในอดีตและกริดของมหาวิทยาลัยจากนั้นสร้างความสัมพันธ์ของกริดทั้ง3อันด้วยการนำมาวางซ้อนทับกันจนเกิดเป็นโครงสร้างกริด3มิติและนำมาออกแบบพื้นที่ในอาคารพื้นที่ภายในเกิดจากที่ว่างในกริดซึ่งสอดแทรกระหว่างอาคารเก่าและอาคารใหม่เมื่อมองจากภายนอกเราจะพบว่าโครงสร้างกริดสีขาวทำหน้าที่เพื่อเป็นทางเดินเพื่อแยกอาคารเก่าและอาคารใหม่ออกจากกันแต่หากได้เดินเข้ามาภายในจะพบว่ากริดมีหน้าที่เชื่อมพื้นที่ทั้ง2อาคารเข้าด้วยกันซึ่งนี่เป็นการสร้างความรู้สึกคลุมเครือไม่ชัดเจนให้กับผู้ใช้งานนั่นเองซึ่งมากไปกว่านั้นเขายังเลือกใช้รูปทรงเศษเสี้ยวปล้อมปราการ
ซึ่งเคยตั้งอยู่ในบริเวณมหาวิทยาลัยอีกด้วย โดยการใช้รูปแบบที่ไม่สมบูรณ์นี้ส่งผลให้อาคารดูราวกับเป็นซากปรักหักพังตรงข้ามกับสถาปัตยกรรมสไตล์โพสต์โมเดิร์นซึ่งเป็นที่นิยมในสมัยนั้นอย่างสิ้นเชิงซึ่งหากด้านการใช้งาน Wagner Center of Visual Art กลับมีปัญหาบางส่วนเนื่องจากโครงสร้างและกริดมีความทับซ้อนกันหลายส่วนผนังของอาคารจึงมีความซับซ้อนจนบางครั้งก็ทำให้ผู้ใช้งานเกิดอาการคลื่นไส้และเวียนหัวเมื่อเข้ามาในอาคารเลยทีเดียว House 6 เสาและคานใน House 6 สำหรับปีเตอร์ไอเซนแมนนอกจากจะทำหน้าที่รับน้ำหนักแล้วยังเป็นดั่งงานศิลปะในขณะเดียวกัน House 6 ตั้งอยู่ที่เมืองคอนวอร์ในอเมริกาบ้านนี้เป็นดั่งประติมากรรมขนาดใหญ่ตั้งโดดเด่นท่ามกลางสนามหญ้ากว้างไกลมีแนวความคิดการออกแบบการแบ่งพื้นที่บ้านเป็นตารางกริด4ส่วนจากนั้นจึงแบ่งฟังก์ชันตามความสัมพันธ์ของกริดทั้ง4ส่วนนี้ซึ่งบ้านนี้เป็นดั่งการทดลองโครงสร้างอาคารระหว่างแบบทั่วไปและที่เป็นแบบตามแนวคิดของปีเตอร์ไอเซนแมนโดยใช้เสาและคานเพื่อแสดงการรับน้ำหนักของอาคารในบริเวณต่างๆตามโครงสร้างอาคารแบบปกติแต่ก็มีเสากับคานบางช่วงที่ถูกวางตามทฤษฎีการออกแบบของปีเตอร์ไอเซนแมนเพื่อความน่าสนใจและความสวยงามเช่นเสาในห้องครัวบริเวณด้านบนของโต๊ะกินข้าวที่ลอยเหนือพื้นไม่สัมผัสพื้นห้องหรือช่องเปิดซึ่งโผล่ตรงกลางระหว่างห้องนอนและแบ่งเตียงนอนออกเป็น2ส่วนด้วยกันหน้าที่ของเสาและโครงสร้างที่เหมือนและแตกต่างกันได้แปลเปลี่ยนเป็นจุดสนใจให้กับผู้พบเห็นจนกลายเป็นเอกลักษณ์ของ House 6 สถาปัตยกรรมของปีเตอร์ไอเซนแมนล้วนสร้างความประหลาดใจให้กับผู้พบเห็นเสมอและแน่นอนว่าทั้งหมดนี้ล้วนเป็นไปตามทฤษฎีและอุดมการณ์ที่แน่วแน่ของเขาแม้ใครว่าจะมองเขาเป็นสถาปนิกหัวกบฏแนวความคิดอันแปลกประหลาดแต่ก็ต้องยอมรับว่าความแตกต่างนี้นำมาซึ่งความเปลี่ยนแปลงของสถาปัตยกรรมในยุคต่างๆรวมทั้งทฤษฎีของเขาก็ถูกนำมาศึกษาและเป็นแรงบันดาลใจให้กับสถาปนิกในปัจจุบันอีกด้วยนี่คือปีเตอร์ไอเซนแมนสถาปนิกผู้ทำลายระบบเดิมของโครงสร้างและ Deconstruction คือจิตวิญญาณของเขาขอขอบคุณบทความดีๆจาก Design Something ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมมาจนถึงตอนนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องลุงมาวินด้วยนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ